บ้านก็ได้นะอ๋ออ๋ออ้าวโอ้โถเอ้ยเฮ้ยตอนเด็กๆไม่ว่าจะเรื่องอะไรเขาก็ยิ้มตลอดร่าเริงมากๆเลยค่ะเด็กน้อยที่น่ารักและร่าเริงสดใสในวัยเด็กลูกๆที่งดงามของเธอได้รับความรักจากคนรอบข้างแต่ทว่าช่วงเวลาหนึ่งที่ลูกสาวทั้งสองได้เปลี่ยนไปหางที่ยื่นออกมามากฟันที่เรียงตัวอย่างผิดปกติสิวที่ขึ้นเต็มใบหน้าไปหมดลูกสาวคนสำคัญของเธอเปลี่ยนไปพร้อมกับหัวใจที่ปิดลง